น้องเลยบรรยากาศพายุเขาฝนตกพี่น้องแง่ไปมันได้กับน้ำขาวไว้บริเวณน้ำลงมาตะบัดพี่น้องมาลงสารที่เคยพี่น้องทำมาแห้งกว่าเขาพี่น้องน้ำจะเต็มบ่อเป็นละน้ำบ้านไหลลงเกียดยังอึ้งว่างเจ้าใจพี่น้องอะไรแห้งๆที่นี่ก็ว่ามีอย่างเราพี่น้องแม่ไทยบรรยากาศพายุเขาในพี่น้องเป็นเข้าฝนต้องร่มอยู่นะ